สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่พลอย KW Diary นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Luxury กันเพราะว่าเป็นภาคต่อจากที่พลอยออกไปช้อปปิ้งเมื่อคลิปที่แล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาอันบ็อกซ์กันที่จริงเนี่ยพลอยได้อันบ็อกซ์ไปแล้วนะคะแล้วก็เพื่อเช็คของนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาอันบ็อกซ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะก็ได้แพ็คกับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเพื่อจะมาอันบ็อกซ์กับทุกคนพร้อมๆกันนะคะก็เราจะมาเริ่มจากอันไหนก่อนดีเรามาเริ่มจาก Chanel กันก่อนดีไหมอันนี้ก็จะเป็น SLG นะคะบอกไว้ล่วงหน้าว่าเป็น SLG ไม่ใช่กระเป๋านะแต่ว่าเป็นของเล็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรเนาะแล้วก็ข้างในก็เป็นแบบนี้อันนี้คือใบหอยอันนี้คือใบเสร็จนะคะอันนี้เป็นใบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ Chanel แล้วก็ตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนี้ก็พยายามหอบคร่าวๆนะเพื่อให้ดูแบบอันบ็อกซ์เลยอย่างเงี้ยจริงๆคือเปิดแล้วเช็คของไปแล้วก่อนลงหน้านะคะโอเคกล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะส่วนด้านในเป็นแบบนี้ ก็จะมีอันนี้เป็น care instruction นะคะเป็นแบบแล้วแต่ใครจะอ่านส่วนใหญ่พลอยก็ไม่ได้อ่านนะคะก็จะเป็นแบบพวก care card อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ instruction ก็ลองดูไม่แน่ใจว่ามีภาษาไทยไหมน่าจะมีเนาะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าพลอยก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับของ Chanel อะไรขนาดนั้นนะโอเคเรามาดูข้างในกันนะคะอันนี้เป็นถุงผ้าแล้วก็ด้านในนะคะนี่เป็นมินิพาวช์นะคะถ้าเซิร์ชในออนไลน์เขาก็จะเขียนว่าเป็นมินิพาวช์ถ้าเรียกกันทั่วไปก็คือ Chanel Mini O Case นะคะสีที่พลอยได้มาก็คือโอเคทุกคนเห็นสีดำใช่ไหมเป็นหนังคาเวียนะคะก็จะเป็นหนังประมาณนี้ไม่ใช่หนังล้ำนะคะเป็นหนังคาเวียสกินนะคะแล้วก็ฮาร์ดแวร์เนี่ยเป็นสีทองนะคะจะเห็นจากในกล้องเนี่ยคล้ายๆจะเป็นสีเงินแต่ถ้าได้เทียบกับสีเงินเนี่ยอันนี้เขาจะออกทองนิดๆนะคะเป็นแชมเปญโกลข้างบนสีตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะคะแล้วก็เหมือนจะมีสัญลักษณ์ C นี่ CC ตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือด้านหน้าจะมีความแบบเงานิดหน่อยไม่ได้เงามากแล้วก็มีความเงาอยู่นะคะแล้วก็มีความนิ่มด้วยเป็นหนังคาเวียที่มีความนิ่มรู้สึกจะนิ่มกว่ามินิเล็กเทงกูล่าที่พลอยมีด้วยซ้ำอ่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะเรามาดูข้างในกันอันนี้เขาก็จะมีกระดาษมาให้ข้างในเขาจะดึงกระดาษออกไปก่อนแล้วก็ด้านในก็มี Authentic Card ซีรีส์ที่พลอยซื้อเป็นซีรีส์31นะคะเป็นซีรีส์31ก็ประมาณนี้อันนี้เป็น Authentic Card นะคะส่วนด้านในเนี่ยว่างเปล่านะคะว่างเปล่าจะไม่ได้มีช่องหรือว่ามีอะไรมากนอกเหนือไปจากช่องเปล่าๆนี้แต่ว่าถ้าใครซื้อ Chanel pouch ที่เป็นไซส์ small คือไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ค่ะเขาจะมีช่องใส่บัตรให้ถ้าพลอยจำไม่ผิดนะซึ่งก็เป็นไซส์ที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าก็ลองเริ่มจากไซส์นี้ไปก่อนนะคะเผื่อมีโอกาสได้ไปซื้อไซส์นั้นก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนี่คือกะว่าจะเอามาใส่แบบเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้นะคะเวลาพกหรือว่าที่จริงเนี่ยใบเนี้ยไซส์นี้นะคะสามารถใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้เพราะว่าเขาสามารถใส่บัตรได้แล้วก็ใส่เงินได้ได้สบายๆเลยเพราะว่าอย่างคาร์ดนี้นะคะไซส์แบบคาร์ดอย่างเงี้ยก็ใส่ได้ง่ายๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
มันไม่มีคัสล็อตอะคือช่องใส่บัตรแล้วก็ถ้าเวลาใส่เงินอะไรเงี้ยคือทุกอย่างก็จะรวมกองไปที่เดียวกันโดยไม่ได้มีการแบ่งอะไรแบบนั้นนะคะเหมือนกระเป๋าสตางค์แต่ว่าใช่สามารถใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ได้นะคะเพราะว่ามีความเล็กแล้วก็มีความบางด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าจากไซส์นะคะพอจำไซส์ที่เป็นในลักษณะของความกว้างความยาวอะไรอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวพลอยจะใส่ไว้ให้แล้วกันนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะ move ไปตรงนู้นเนาะจะให้ดูกันเทียบระหว่างตัวกระเป๋าแล้วก็ตัว pouch นะคะแล้วก็มือถือนะคือตัว pouch เนี่ยจะเล็กกว่ามือถือของพลอยนิดนึงนะคะอันนี้คือ iPhone 12 Pro ไม่ใช่ Pro Max นะเป็นรุ่น Pro iPhone 12 Pro ถ้าเป็น Pro Max ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะคะจะเห็นว่าตัว pouch เนี่ยเล็กกว่ามือถือนิดหน่อยอันนี้คือไซส์ของเขานะคะโดยประมาณแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวพลอยใส่ตัวเลขไว้นะคะว่าเขากว้างยาวขนาดไหนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัว pouch ตัวนี้นะคะหรือ Chanel Mini O Case เนี่ยสามารถใส่อะไรได้บ้างนะคะถัดไปก็จะเป็นถุงใบนี้นะคะพลอยได้จากโลเว่นะคะเป็นกระเป๋าสารหรือว่าบาสเกตแบ็กนะคะถ้าใครดูจากคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าพลอยไปลองมาหลายใบด้วยกันแต่สุดท้ายก็เลือกใบนี้มานะคะเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงก็จะมาในถุงผ้าในลักษณะแบบนี้นะคะที่จริงข้างในนะว่างแต่ว่าพลอยแกะไปแล้วรอบหนึ่งใช่ปะนี่พลอยก็ใส่ทุกอย่างไว้ข้างในนะคะถุงผ้าเขาคือมีความมินิมอลมากอะคือตัวยี่ห้อแทบจะคือเป็นถุงผ้าเปล่าๆนะคะแล้วก็มีลายยี่ห้ออยู่ตรงปลายมุมกระเป๋าแบบนี้มีแค่นี้คือสัญลักษณ์คือมีแค่นี้แต่ว่าที่เหลือก็จะแบบเป็นถุงว่างเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีชื่อยี่ห้อโอเคทีนี้มาดูตัวกระเป๋ากันบ้างนะคะนี่พลอยเลือกตัวบาสเกตแบ็กมานะคะเป็นไซส์มินินะคะเป็นไซส์มินิเขามีไซส์ใหญ่ด้วยเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะมีไซส์ใหญ่แต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะใหญ่เกินตัวเองนะคะถ้าใครเป็นคนตัวเล็กอ่ะก็น่าจะมาทางสายแบบ small นะคะไซส์ small มีทั้งหมด2
ไซส์ด้วยกันแต่มีหลายรุ่นมากๆนะคะที่เห็นในช็อปนะตอนที่พลอยเปิดถุงใหม่ๆนะคะเขาจะไม่ได้ใส่สายไว้ในลักษณะนี้อันนี้คือมาใส่เองทีหลังนะคะเขาจะไม่ได้ใส่ไว้ให้ก็คือจะมาเป็นสายโล่งๆไว้ก่อนยังไม่ได้ใส่แบบนี้แต่พอเวลาได้มาปุ๊บเนี่ยพลอยก็เอามาใส่นะคะซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด2ระดับด้วยกันก็คืออันนี้คือยาวสุดอันนี้ก็คือสั้นขึ้นมานิดนึงแต่ว่ากะว่าจะใช้แบบสะพายไหล่ด้วยก็เลยคิดว่าสายยาวสุดน่าจะเหมาะกว่านะคะทีนี้สิ่งที่มาด้วยกันข้างในเนี่ยไม่มีอะไรเลยเพราะด้วยความที่เป็นแบบบาสเกตแบ็กเนาะมันเป็นกระเป๋าสารทั่วไปข้างในก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเป็นว่างเปล่าแต่ว่าสิ่งที่มาด้วยกันเนี่ยก็เป็นสิ่งนี้ คือโอเคอันนี้เป็นแบบกันชื้นแล้วก็อันนี้เป็น care instruction นะคะหน้าตาประมาณนี้เป็น care instruction นะคะแล้วก็อันนี้เหมือนเป็น certificate อะแบบเป็นโค้ดของกระเป๋าอะไรเงี้ยนี่พลอยก็อ่านไม่ออกนะคะไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะอันเนี้ยมาด้วยกันนะคะแล้วก็อันเนี้ยเป็นใบเสร็จนะคะซึ่งซองเขาก็ยังคงความมินิมอลน่ารักดีนะคะเป็นโลโก้อยู่ข้างบนตรงนี้แล้วก็ข้างในก็เป็นใบเสร็จนะคะในส่วนของตัวกระเป๋านะคะเขาบอกว่าเราจะไม่สามารถหาความเพอร์เฟกต์ได้ในการสารเพราะว่าโอเคมันอาจจะขึ้นอยู่กับตัวหวายอะไรด้วยที่มันอาจจะมีความไม่เรียบร้อยอยู่บ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นเนี่ยอะไรแบบเนี้ยที่มันออกมาแบบเนี้ยเขาบอกว่าสามารถเล็มออกได้นะคะส่วนตัวของหนังเนี่ยก็จะเป็นแค่ส่วนของสายแล้วก็โลโก้ตรงนี้นะคะส่วนลักษณะสีของหวายเองเนี่ยนี่คือหวายปะไม่แน่ใจถ้าผิดบอกเลยนะลักษณะตัวกระเป๋าสารนะคะแต่ละใบเนี่ยจะไม่เหมือนกันคือจะมีสีมีโทนที่ไม่เหมือนกันนะคะในแต่ละใบใบที่พลอยเลือกตอนแรกเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นโทนอุ่นนิดนึงคือจะออกเหลืองมากกว่าแต่ว่ามันมีดีเฟกต์นะคะคือมีตำหนิข้างหน้าตรงนี้นะคะใบนั้นน่ะมีการแบบรอยกดทับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่สามารถเอาออกให้พลอยได้นะพลอยก็เลยเลือกใบนี้มานะคะซึ่งเป็นตัวเลือกที่2เขาจะออกเป็นสีที่ไม่ได้เหลืองมากนะคะออกจะเป็นแนวแบบคูลโทนแนวที่ของพลอยนะคือเป็นโทนที่ไม่ออกเหลืองเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะก็ไม่ได้แย่อะไรแล้วก็ไม่ได้มีตำหนิรอยอะไรข้างหน้าด้วยก็ถือว่าใช้ได้นะคะส่วนรายละเอียดของกระเป๋านะคะนอกเหนือจากตัวกระเป๋าสารนะแล้วเขาจะมีข้างในเป็นแบบโล่งๆอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตัวสีแบบหมุดสีเงินอันนี้ค่ะอยู่ข้างในนะคะทั้ง2ฝั่งเลยทั้งแบบซ้ายทั้งขวาจะให้ดูนี่เป็นลายโรยเว่นะคะแล้วก็มีตัวปั๊มตรงนี้ด้วยว่าเป็นโรยเว่แล้วก็ made in Spain นะคะ made in Spain อยู่ข้างล่างตรงนี้อีกด้านหนึ่งเหมือนจะไม่มีนะเรียบด้านหนึ่งไม่ได้มีนะคะมีแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะโอเคเดี๋ยวพลอยจะลองสะพายให้ดูนะคะว่าเวลาถือแล้วเนี่ยหน้าตาจะประมาณไหนยังไงเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์นะคะกด subscribe ให้ช่องพลอยด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย